So good afternoon, Mr. Taryn. I am Nan, and here's my partner Bode. We are from Bangkok University in CSI major third years. Thank you so much for giving a chance to us to interview your company. So shall we start? Yes. Sure. So could you please introduce yourself? Okay. I'm Tevin Rungratana Pitak, the Financial Controller of Chiang Mai Frozen Food Public Company Limited. Our company is the manufacturer and exporter of frozen vegetables product. Our products include edamame, soybean, Japanese soybean, frozen sweet corn, and frozen green bean. Our main customer is in Japan, and we are mostly around 90% something export. คุณเทวินช่วยเล่าประวัติของบริษัทว่าแบบว่าเกิดขึ้นเมื่อไหร่แล้วมันsuccessful ยังไงบ้างช่วยอธิบายให้หน่อยได้ไหมคะจริงๆอยากจะเปิด presentation บริษัทไปเลยนะและอธิบายทีเดียวทีนี้ประวัติของบริษัทก่อตั้งมาประมาณ32-33 ปีนะครับแล้วก็เข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ประมาณสัก30กว่าปีนี่แหละ30ต้นๆเหมือนกันนะครับประวัติของบริษัทคือเกิดจากความร่วมมือของ3ชาติก็คือมีไต้หวันนะครับมีไทยแล้วก็มีญี่ปุ่นทั้ง3ชาติเนี่ยมีความรู้ความสามารถต่างกันไต้หวันจะเก่งเรื่องของการทำโรงงานในขณะที่ตอนนั้นไทยเราจะเก่งเรื่องของการดูแลเรื่องส่งเสริมการเกษตรนะครับแล้วก็พาร์ทเนอร์สุดท้ายคือญี่ปุ่นอันนั้นก็จะเก่งเรื่องของการหาลูกค้าในประเทศในประเทศญี่ปุ่นอยู่แล้ววันนั้นที่เราร่วมมือกันก็สร้างโรงงานขึ้นมาแล้วก็ส่งเสริมการเกษตรเพื่อให้เกษตรกรปลูกผลิตผลทางการเกษตรอย่างที่เราต้องการทำการแช่แข็งแล้วก็จัดจำหน่ายไปที่ประเทศญี่ปุ่นเราประสบความสำเร็จอย่างไรเราสินค้าบางตัวของเราที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยกินส่วนแบ่งการตลาดอยู่ที่ประมาณ 60-80% สำหรับสินค้าจากไทยที่ส่งออกไปที่ญี่ปุ่นนะครับนั้นถามว่าเราประสบความสำเร็จอย่างไรเราคิดว่าก็คงเป็นเรื่องของการที่เรามี market share เป็นอันดับต้นๆนะครับรวมถึงการที่บริษัทอยู่มาอย่างยาวนาน30กว่าปีเราก็มีการช่วยเหลือส่งเสริมเกษตรกรให้มีอาชีพส่งเสริมคนให้มีงานทำนะครับแล้วก็แน่นอนพอเราทำกำไรได้มันก็จะเป็นผลประโยชน์ของผู้ถือหุ้นด้วยแล้วขอถามนิดนึงค่ะถ้าเป็น product อันไหนที่ขายท็อปฮิตที่สุดค่ะในแง่ของปริมาณนะครับทั้ง3ตัวที่เราพูดมาเป็น3ตัวหลักก็จะกินพื้นที่ประมาณ 30% ในแง่ของปริมาณทั้งหมดนะครับวันนี้เนี่ยถ้ามีโอกาสได้ไปญี่ปุ่นแล้วเข้าตามซูเปอร์มาร์เก็ต convenience store พลิกถุงถั่วและแช่แข็งด้านหลังเราก็จะเจอว่ามันเป็น product of Thailand มีอยู่2ที่ไม่ product of Thailand ก็ product of Taiwan ซึ่งถ้าเป็น product of Thailand แน่นอนว่า mostly เนี่ยเป็นของเรานั่นแหละครับรวมไปถึงข้าวโพดทุกวันนี้ก็เหมือนกันก็ถ้าเป็นข้าวโพดแช่แข็งเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะไปส่งเข้าโรงงานเข้า food service ไปตามร้านข้าวผัดเข้าไปทำซุปข้าวโพดกระป๋องที่ญี่ปุ่นจากที่คุณเทวินเป็น CFO ของที่นี่ใช่ไหมคะก็คืออยากทราบว่าการเป็นผู้นำในแบบผู้นำของในบริษัทเนี่ยมันยากสำหรับคุณหรือเปล่าแบบบริหารแบบไหนจัดการแบบไหนมันทำให้เราแบบว่าให้คนในบริษัทเชื่อถือเราอะไรก็โอเคเป็นผู้นำยากไหมเป็นผู้นำไม่ยากเป็นผู้นำที่ดียากนะฮะก็ต้องบอกว่าบริษัทนี้เนี่ยผมเข้ามาจอยได้ประมาณ5 ปี 6 ปีแต่บริษัทเขาอยู่กันมาแบบ30 ปีแล้วเนาะก็โอเคนั่นหมายความว่าเขามีระบบของเขาอยู่ในระดับหนึ่งแล้วเรื่องของฮีราคีหรืออะไรก็แล้วแต่พอผมเข้ามาแล้วไปอยู่ในตำแหน่งผู้นำสูงสุดด้าน
สายบัญชีและการเงินของเขาเนี่ยยากไหมก็ยากอยู่ในการที่เราจะต้องดูเรื่องของคนที่เคยทำงานอยู่ที่นี่เนเจอร์เขาเป็นยังไง culture เขาเป็นยังไงซึ่งหลายคนก็อายุมากกว่าเราเพราะที่นี่เนี่ยturnover rate ค่อนข้างต่ำคือใครเข้ามาก็อยู่กันตั้งแต่รุ่นบุกเบิก20 กว่าปีก่อนทุกวันนี้ก็ยังคงนั่งทำงานกันอยู่ดังนั้นเราเข้ามาสิ่งแรกที่ต้องทำก็คือมันก็คงเป็นเรื่องของการศึกษาพื้นฐานของเขาว่าโอเคแต่ละคนทำงานยังไงเนเจอร์ของเขาเป็นยังไง culture ของบริษัทเป็นยังไงแล้วก็พยายามปรับตัวให้เข้ากับวัฒนธรรมองค์กรเขาก่อนจากนั้นเราถึงจะมาค่อยดูว่ามันมีอะไรที่เราพอจะเคลื่อนไหวขยับได้เปลี่ยนแปลงได้เพราะว่าสิ่งที่มันมีอยู่แล้วมีมานานแล้วบางทีมันก็ไม่ได้แปลว่ามันเป็นเรื่องดีมันอาจจะสแตติกไปแล้วแต่ว่าด้วยการทำงานในปัจจุบันที่มันมีไดนามิกค่อนข้างสูงดังนั้นไม่ว่าเขาจะเคยทำยังไงมาเราก็คงต้องพยายามค่อยๆเปลี่ยนแปลงเขามากกว่าลักษณะนั้นนะฮะคือแล้วถ้ามีสมมติว่ามีงานเข้ามาอย่างเงี้ยค่ะหัวหน้าได้จัดการหรือวางแผนแบบไหนให้พนักงานเพื่อแบบกระจายงานให้เหมาะสมกับพนักงานที่ทำอยู่ค่ะครับลักษณะก็คงเป็นการลงไปดูว่าในระดับงานที่เขาทำอยู่เป็นระดับไหนเป็นระดับ management กึ่ง management หรือว่าเป็นระดับปฏิบัติการทุกวันนี้พอหลังจากที่เราเข้าไปดูแล้วเนี่ยเราก็จะพบว่ามันจะมีงานบางส่วนนะที่มันเป็นงานระดับ operation แต่ไปอยู่กับ middle management เราก็พยายามที่จะตัดงาน operation ออกให้งาน operation ไปอยู่กับเจ้าหน้าที่ระดับปฏิบัติการระดับ operation แทนเพื่อเพิ่มงานในด้านของการเป็น middle management ให้เขาเช่นเขาจะต้องได้รับการฝึกให้วิเคราะห์ข้อมูลแทนที่จะเป็นคนบันทึกตัวเลขอย่างเดียวหรือเป็นคนส่งรีพอร์ตอย่างเดียวเราก็คาดหวังว่าเขาจะวิเคราะห์เบื้องต้นได้จากการที่เขาอยู่ใกล้ข้อมูลมาเป็นระยะเวลานานมีประสบการณ์ที่เห็นตัวเลขแค่นี้ก็บอกได้แล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับบริษัทแทนที่จะส่งตัวเลขขึ้นมาเฉยๆเขาควรจะบอกได้ในรายงานเขาแล้วมันมากกว่าแล้วตอนที่มีพนักงานจะมาสมัครงานในบริษัทนะคะคุณเทวินมีทักษะอะไรหรือวัดจากอะไรที่จะให้พนักงานเข้ามาทำงานกับเราค่ะครับก็หลักการในการคัดเลือกพนักงานมาร่วมงานกับบริษัทนะฮะก็ต้องบอกว่าเราแบ่งเป็น2ส่วนนะครับส่วนหนึ่งก็คือเป็นทักษะที่มีในวิชาชีพนั้นๆยกตัวอย่างเช่นพอเป็นสาขาบัญชีการเงินเราก็จะมีคำถามที่จะใช้วัดระดับความรู้ของเขาเบื้องต้นเกี่ยวกับบัญชีจะลงเดบิตเครดิตข้างไหนเจอสถานการณ์อย่างนี้จะบันทึกบัญชีอย่างไรอะไรพวกนี้เป็นทักษะเบื้องต้นเฉยๆที่ใช้สอบถามเพื่อให้ make sure ว่าเขามีความรู้ในเพียงพอในตำแหน่งนั้นๆที่จะทำงานนะครับส่วนที่2ที่เราจะต้องทำการสัมภาษณ์คือเรื่องของทัศนคตินะครับเราพยายามคัดเลือกพนักงานที่มีทัศนคติดูแล้วไปด้วยกันได้กับวัฒนธรรมองค์กรเนื่องจากองค์กรเราก็ค่อนข้างมีความเป็นทีมเพลเยอร์สูงนะครับเป็นทำงานกันเป็นทีมดังนั้นหลายๆครั้งที่เราจะคัดเลือกพนักงานแล้วเราพบว่าสกิลดีทักษะดีแต่มีความเป็น one man show ก็อาจจะไม่เหมาะกับวัฒนธรรมองค์กรสักเท่าไหร่หรือว่ามาวัฒนธรรมองค์กรที่นี่ก็จะเป็นอะไรที่ค่อนข้าง compromise กับการทำงานกับบุกกับผู้คนกับในตำแหน่งข้างเคียงหรือ cross department นะครับดังนั้นถ้าเกิดเราสัมภาษณ์แล้วเราพบว่าเขาก็มีทัศนคติที่อาจจะดู aggressive สักหน่อยเราก็อาจจะต้องขอผ่านอะไรแบบนั้นก็คงจะมี2เรื่องคือตัวสกิลกับทัศนคติครับคำถามต่อไปนะคะ
ก็จะเป็นเวลาพนักงานมีปัญหามีการรับมือยังไงมีปัญหาเช่นการที่แบบทำงานไม่ได้คุณภาพอย่างที่ต้องการแล้วก็อาจจะส่งงานช้าพี่เทวินมีแบบรับมือกับปัญหานี้ยังไงคะครับก็โอเคอันดับแรกเนี่ยเรื่องปัญหาในการส่งงานไม่ได้คุณภาพตามที่ต้องการปัญหาของการส่งงานช้าไม่ได้ตามกำหนดอันนี้ก็จะมีเรื่องของการประเมินผลของพนักงานของเราจะเป็นระบบประเมินผลอยู่ทุกๆครึ่งปีอยู่แล้วนะครับซึ่งการส่งช้าหรือส่งไม่ได้ตามที่ต้องการนั้นเนี่ยของเราเนี่ยผู้ประเมินกับผู้ถูกประเมินน่ะจะได้คุยกันแล้วเราจะเอาหลักฐานมาคุยกันว่าคำว่าได้คะแนนแค่นี้เพราะทำงานช้ามีหลักฐานอะไรมาบอกเขาที่ผ่านมาสั่งให้ส่งรีพอร์ตนี้ทุกวันที่10ผ่านมา6เดือนส่งทันเพียงแค่2ครั้งเองนะมันก็จะมีหลักฐานแบบนั้นเพื่อมาคุยกันจะได้ไม่เป็นการกล่าวหานะครับส่วนที่2คือในฐานะผู้นำเนี่ยถ้าเราพบว่าผู้ใต้บังคับบัญชาของเราไม่สามารถส่งรีพอร์ตได้หรือรีพอร์ตไม่เป็นไปตามคุณภาพที่เราต้องการเราคงไม่ใช่จะโยนบอกว่าไม่รู้ละไปทำมาอย่างที่ผมอยากได้ให้ทันเวลาก็แล้วกันคงไม่ใช่อย่างนั้นนะครับในฐานะผู้นำเองเรามีหน้าที่ที่จะต้องลงไปดูว่าไอ้การที่เขาทำไม่ทันในเวลาที่เราต้องการนั้นเนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะอะไรมันอาจจะเป็นปริมาณงานของเขามีมากเกินไปงั้นก็เป็นหน้าที่ของเราเหมือนกันที่จะเข้าไปยุบกระบวนการการทำงานบางอย่างของเขาเพื่อให้มันเกิดเวลามากขึ้นหรืองานไม่ได้คุณภาพในฐานะผู้นำเองก็ต้องลงไปดูว่างานไม่ได้คุณภาพนั้นคืออะไรเช่นบางคนสามารถสรุปตัวเลขได้แต่ไม่มีทักษะในการที่จะพรีเซนต์ทักษะในการทำรีพอร์ตนั้นก็เป็นหน้าที่ของผู้นำเหมือนกันที่จะต้องบอกว่าพนักงานที่เราเห็นที่เราทำงานอยู่ด้วยทุกวันเนี่ยขาดทักษะอะไรเพื่อที่จะได้แจ้งไปทาง HR ให้เขาไปจัดการอบรมเพิ่มสกิลให้กับพนักงานรายนั้นครับตอนนี้ในสถานการณ์โควิดนะคะบริษัทเนี่ยมีการรับมือยังไงแบบไหนบ้างคะครับในแง่ของพนักงานก่อนการทำงานของพนักงานเนี่ยเราแบ่งเป็น2ส่วนออฟฟิศกับส่วนโรงงานนะครับเราไม่ได้หยุดเลยก็ในส่วนของโรงงานเราก็ยังคงทำงานตามปกติเพราะว่าเกษตรกรก็ยังคงปลูกข้าวโพดถั่วแระกันตามปกติเราก็ต้องรับของเข้าสู่โรงงานทำการผลิตตามปกติดังนั้นในส่วนโรงงานไม่ได้หยุดเรา work from home ไม่ได้อยู่แล้วนะครับในส่วนของออฟฟิศเองเราเองก็ไม่ได้หยุดเหมือนกันไม่ได้ work from home ก็ยังคงมาทำงานที่ออฟฟิศตามปกติแต่ว่าทั้งที่โรงงานทั้งที่กรุงเทพเนี่ยก็ทำงานด้วยระเบียบที่มากขึ้นเช่นการขอความร่วมมือไม่เดินทางไปจังหวัดที่มีความเสี่ยงหรือขอความร่วมมือในการไม่เดินทางไปต่างประเทศในช่วงนั้นหากเดินทางต้องมีความจำเป็นต้องเดินทางจริงๆก็จะต้องกักตัวเอง14วันก่อนมาทำงานนะครับรวมไปถึงเรื่องระเบียบของการทำงานในออฟฟิศของทั้งโรงงานแล้วก็ที่กรุงเทพด้วยว่าก็ต้องมีการสวมใส่หน้ากากมีการวัดไข้ทุกเช้าและกลางวันนะครับมีการติดตั้งจุดแอลกอฮอล์ให้พนักงานล้างมือพยายามขอความร่วมมือพนักงานไม่ทานข้าวด้วยกันพยายาม social distancing ตามคำแนะนำของกรมควบคุมโรคติดต่อนะครับแต่ว่าไม่ได้ work from home แต่อย่างใดนะครับในแง่ของการพบปะลูกค้าก็ของเซลล์ก็อาจจะงดหรือใช้วิธี teleconference เอาใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยก็ยังคิดว่าทำงานกันได้ตามปกติไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับส่วนในเรื่องผลกระทบอื่นๆเช่นยอดขายเนื่องจากเราเป็นของกินก็อาจจะได้รับผลกระทบทั้งบวกและลบในตลาดรีเทลก็อาจจะได้บวกในการที่คนกักตัวในตลาดฟู้ดเซอร์วิสร้านอาหารปิดก็อาจจะเป็นลบแต่ว่าผลกระทบก็เลยจะเป็นมิกซ์อยู่ครับ